สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับเรื่องที่ Robinhood เขาเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นอ้างอิงหุ้นบริษัทเอกชนชื่อดังอย่าง OpenAI แล้วก็ SpaceX ด้วยบนแพลตฟอร์มในยุโรปสวัสดีค่ะใช่ค่ะเรื่องนี้น่าสนใจมากครับข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับทั้ง CoinDesk Business Insider มีบทวิเคราะห์จาก Investopedia ด้วยแล้วก็มีความเห็นจากทนายความด้านคริปโตจอห์นมอนเทคิวรวมถึงมุมมองจากผู้ใช้งานใน Reddit ด้วยครับค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าโทเค็นพวกนี้มันคืออะไรกันแน่โอกาสความเสี่ยงอยู่ตรงไหนโดยเฉพาะประเด็นเรื่องกฎหมายที่มันดูยังคลุมเครืออยู่เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าได้ค่ะคือจุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือโทเค็นพวกนี้มันเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเข้าถึงการลงทุนในบริษัทเอกชนที่แบบว่าปกติแล้วเข้าถึงยากมากๆแต่ก็นั่นแหละค่ะมันก็มาพร้อมกับคำถามใหญ่ๆเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องสถานะทางกฎหมายแล้วก็สิทธิ์จริงๆของคนที่ถือครองใช่เลยครับอย่างแรกที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยคือจากข้อมูลแล้วก็คำยืนยันจากทาง OpenAI เองเนี่ยคนที่ซื้อโทเค็นพวกนี้ไปไม่ได้ถือหุ้นในบริษัทจริงๆนะครับไม่มีสิทธิ์ออกเสียงไม่มีเงินปันผลอันนี้สำคัญมากถูกต้องที่สุดค่ะตรงนี้ชัดเจนมากแล้วทางทนายจอห์นมองเทกิลที่คุณพูดถึงตะกี้นี้เขาก็ชี้เลยนะคะว่าสถานะทางกฎหมายมันยังเป็นพื้นที่สีเทาอยู่หรือที่เรียกว่า legal gray area คือมันมีแนวโน้มว่าจะถูกมองเป็นตราสารอนุพันธ์หรือ derivatives มากกว่าจะเป็นหุ้นสามัญ equity จริงๆอ๋อเป็น derivatives ใช่ค่ะซึ่งพอเป็น derivatives เนี่ยกฎระเบียบในยุโรปมันก็จะซับซ้อนแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ความเห็นจากผู้ใช้ใน Reddit บางคนก็มองไปทางนั้นเหมือนกันค่ะว่ามันเหมือน derivative มากกว่าแล้วถ้ามันไม่มีสินทรัพย์อ้างอิงจริงๆอยู่ข้างหลังเนี่ยตัวโทเค็นเองก็แทบจะไม่มีอะไรเลยเข้าใจครับถ้ามองว่าเป็น derivative นี่ก็น่าคิดเลยเพราะกฎระเบียบมันคนละเรื่องกับหุ้นเลยแล้วโครงสร้างที่เขาบอกว่าใช้ SPV ล่ะครับหรือ Special Purpose Vehicle เนี่ยมันทำงานยังไงแล้วมันช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมหรือยิ่งซับซ้อนไปอีกเรื่อง SPV นี้นะคะโดยหลักการแล้วก็คือ Robinhood หรืออาจจะเป็นพันธมิตรของเขาเนี่ยอาจจะไปถือหุ้นจริงๆของ OpenAI หรือ SpaceX เอาไว้แล้วก็มาออกโทเค็นบนบล็อกเชนให้ผู้ใช้งานซื้อขายกันแทนคือมันเป็นเหมือนบริษัทตัวกลางที่ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะกิจนี้เลยอ๋อเหมือนเป็นตัวกลางถือหุ้นให้ประมาณนั้นค่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คือหน่วยงานกำกับดูแลในยุโรปเนี่ยยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนสำหรับ SPV ที่ใช้ในลักษณะนี้โดยเฉพาะเลยมันก็เลยเกิดความเสี่ยงขึ้นมาว่ามันอาจจะขัดกับกฎหมายท้องถิ่นหรือเปล่าหรืออาจจะมีข้อจำกัดเรื่องสภาพคล่องในการซื้อขายแลกเปลี่ยนโทเค็นตามมาได้อีกโอ้โหตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริงๆคือด้านหนึ่งมันก็ดูเป็นโอกาสในการเข้าถึงการลงทุนใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแต่อีกด้านหนึ่งความเสี่ยงมันก็ดูซับซ้อนแล้วก็ไม่แน่นอนสูงมากใช่เลยค่ะถ้าจะให้สรุปความเสี่ยงหลักๆเลยนะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะอย่างแรกเลยคือสิทธิ์ของผู้ถือครองอันนี้ย้ำอีกทีคือไม่ได้สิทธิ์ในฐานะเจ้าของบริษัทจริงๆนะคะไม่มีสิทธิ์โหวตไม่ได้ปันผลโดยตรงครับอย่างที่สองคือความไม่ชัดเจนทางกฎหมายก็คือสถานะมันยังคลุมเครืออยู่อาจจะเป็น derivative แล้วตัว SPV เองเนี่ยจะมีปัญหาด้านกฎระเบียบในยุโรปหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนและสุดท้ายก็คือความเสี่ยงด้านการปฏิบัติงานจริงค่ะอาจจะมีค่าธรรมเนียมแฝงที่เราไม่รู้หรืออาจจะมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขในการซื้อขายที่อาจจะกระทบสภาพคล่องได้ง่ายๆเลยฟังดูแล้วความเสี่ยงหลักๆนี้ตกอยู่กับนักลงทุนรายย่อยเต็มๆเลยนะครับทั้งเรื่องสิทธิ์ที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งความไม่แน่นอนทางกฎหมายแล้วแบบนี้นักลงทุนที่เขาอาจจะสนใจควรจะต้องพิจารณาอะไรเป็นพิเศษหรือควรทำยังไงดีครับคำแนะนำสำคัญที่สุดเลยนะคะคือต้องตรวจสอบข้อกำหนดและเงื่อนไขหรือที่เรียกว่า terms of token เนี่ยให้ละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะต้องทำความเข้าใจโครงสร้างของ SPV ที่อยู่เบื้องหลังให้ชัดเจนว่าใครถืออะไรยังไงแล้วก็ต้องดูเรื่องกฎหมายในประเทศที่โทเค็นนั้นเสนอขายด้วยว่ามันสอดคล้องกันไหมและที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องกลับมาถามตัวเองว่าการลงทุนแบบนี้มันสอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนของเราไหมเรารับความเสี่ยงระดับนี้ได้หรือเปล่าไม่ว่าเราจะมองเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นหรือเป็นการลงทุนระยะยาวก็ตามค่ะครับชัดเจนมากสรุปก็คือการเคลื่อนไหวของ Robinhood ครั้งนี้เนี่ยแม้จะเป็นการนำเสนอช่องทางการลงทุนที่ดูเหมือนจะทันสมัยเปิดกว้าง
น่าสนใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนและก็มีความไม่แน่นอนสูงมากทั้งในแง่กฎหมายและสิทธิแท้จริงของผู้ถือครอง ถูกต้องค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดต่อไปด้วยนะคะ คือนอกเหนือจากประเด็นทางกฎหมายที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การที่มันยังมีความต้องการโทเค็นในลักษณะนี้อยู่ ทั้งที่รู้ว่าไม่ได้ให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของแบบเต็มๆ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของการลงทุนในตลาดเอกชนหรือ private market บ้าง แล้วมันสะท้อนความปรารถนาของนักลงทุนรายย่อยที่อยากจะเข้าถึงโอกาสเหล่านี้มากแค่ไหน เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ครับ น่าติดตามมากจริงๆครับสำหรับประเด็นนี้